ความเที่ยงตรงตามเกณฑ์นะครับในวิดีโอนี้เราจะมาพูดคุยเรียนรู้เกี่ยวกับความเที่ยงตรงตามเกณฑ์นะครับซึ่งความเที่ยงตรงตามเกณฑ์เนี่ยเป็นคุณภาพของเครื่องมือที่พัฒนาขึ้นโดยการนำเอาผลการวัดนะครับไปหาความสัมพันธ์กับเกณฑ์ของเครื่องมืออื่นที่น่าเชื่อถือแล้วก็สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเครื่องมือของเรานะครับเช่นเกณฑ์มาตรฐานของเครื่องมือเกณฑ์ผลสำลิดในปัจจุบันเกณฑ์เกี่ยวกับผลการทำงานหลังจากเรียนสำเร็จไปแล้วนะครับความเที่ยงตรงประเภทนี้จำแนกออกเป็น2ชนิดก็คือความเที่ยงตรงตามสภาพและความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์นะครับในวิดีโอนี้จะขอกล่าวถึงเฉพาะความเที่ยงตรงตามสภาพก่อนนะครับความเที่ยงตรงตามสภาพนะครับเป็นความเที่ยงตรงที่เอาผลการวัดของเครื่องมือที่สร้างขึ้นนะครับไปหาความสัมพันธ์กับเกณฑ์ในสภาพปัจจุบันเช่นคะแนนของแบบทดสอบที่วัดความรู้เกี่ยวกับการว่ายน้ำนะครับไปหาความสัมพันธ์กับคะแนนการปฏิบัติการว่ายน้ำในปัจจุบันถ้าผลปรากฏว่ามีความสัมพันธ์กันสูงก็แสดงว่าแบบทดสอบวัดความรู้เกี่ยวกับการว่ายน้ำมีความเที่ยงตรงตามสภาพสูงนะครับกล่าวว่าคนที่ว่ายน้ำเป็นก็จะทำแบบทดสอบวัดความรู้ได้และคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับก็จะทำแบบทดสอบวัดความรู้ไม่ค่อยได้หรือไม่ได้เลยนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งเรานำแบบสอบถามด้านความคิดสร้างสรรค์นะครับนำไปถามนักศึกษากลุ่มหนึ่งพบว่ามีคะแนนสูงแล้วก็สอดคล้องกับความเป็นจริงที่นักศึกษาเหล่านั้นสามารถผลิตผลงานสร้างสรรค์ที่มีคุณค่าขึ้นมาได้นะครับการพิจารณาความเที่ยงตรงก็จะตรวจสอบจากค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์หรือค่า R นะครับจากแบบสอบถามที่ผู้ประเมินหรือนักวิจัยสร้างขึ้นกับเกณฑ์มาตรฐานที่สามารถวัดสภาพปัจจุบันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคะแนนจากแบบสอบถามเมื่อวัดความสุขในการทำงานที่ผู้วิจัยหรือผู้ประเมินสร้างขึ้นกับคะแนนจากแบบสอบถามความสุขมาตรฐานของกรมสุขภาพจิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับความเที่ยงตรงตามสภาพนะครับจะมีทั้งความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบอิงกลุ่มกับความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบอิงเกณฑ์นะครับเราจะพิจารณาความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบอิงกลุ่มกันก่อนซึ่งความเที่ยงตรงแบบนี้นะครับเป็นการหาความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบวัดผลสำลิดที่ใช้ในการสอบผู้เรียนเพื่อประเมินผลรวมนะครับหรือ summative evaluation ของเรานี่เองเมื่อผู้เรียนจบวิชานั้นแล้วนะครับมีความรู้อยู่ในระดับใดของคะแนนนะครับเช่นได้เกรด A B C D หรือ E นะครับหรือมีความรู้เก่งกว่าคนอื่นมากน้อยเพียงใดดังนั้นแบบทดสอบวัดผลสำลิดแบบอิงกลุ่มนี้นะครับเมื่อนำมาคำนวณหาความเที่ยงตรงตามสภาพเนี่ยจะต้องนำแบบทดสอบฉบับนี้ไปหาความเที่ยงตรงไปทำการทดสอบกับผู้เรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างแล้วนำผลการสอบมาคำนวณหาสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะครับค่า R ของเราเนี่ยหรือ correlation coefficient นะครับกับคะแนนความรู้หรือเกรดเฉลี่ย GPA นี่แหละของวิชาเหล่านั้นซึ่งถือว่าเป็นคะแนนเกณฑ์นะครับของผู้เรียนที่สอบแบบทดสอบฉบับนั้นโดยใช้สูตรคำนวณดังนี้ครับจากหน้าจอนี้นะครับเราจะเห็นสูตรของการคำนวณหาค่าความเที่ยงตรงตามสภาพนะครับดูจะมีตัวอักษรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่จริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับเราใช้ค่า R แทนค่าความเที่ยงตรงตามสภาพนะครับหรือสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์การหาความสัมพันธ์นั่นเองนะครับโดยสูตรของการคำนวณเนี่ยตัว n ใหญ่เนี่ยเราจะหมายถึงผู้เรียนที่ทำแบบทดสอบทั้งหมดนะครับซิกมา x เนี่ยก็จะกลายเป็นผลรวมคะแนนของแบบทดสอบที่หาความเที่ยงตรงตามสภาพนะครับส่วนซิกมา y เนี่ยก็เป็นผลรวมของคะแนนความรู้ของผู้เรียนในขณะนั้นหรือคะแนนเกณฑ์ที่เราจะใช้ในการหาความสัมพันธ์นะครับส่วนซิกมา x กำลังสองก็เป็นผลรวมของคะแนนของแบบทดสอบของผู้เรียนแต่ละคนนำมายกกำลังสองนะครับแล้วก็ตัวซิกมา y กำลังสองเป็นผลรวมของคะแนนเกณฑ์ของผู้เรียนแต่ละคนยกกำลังสองเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคะแนนเกณฑ์ที่เราจะเอามาหาความสัมพันธ์แล้วตัวสุดท้ายถ้าดูตามสูตรก็คือตัวซิกมา xy นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลรวมของผลคูณระหว่างคะแนนแบบทดสอบกับคะแนนเกณฑ์ครับผมค
ความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบยิงเกณฑ์ตัวต่อมาเนี่ยนะครับเป็นการหาความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์นะครับที่ใช้ในการทดสอบผู้เรียนเพื่อประเมินผลย่อยนะครับหรือ formative evaluation ซึ่งตรงข้ามกับการประเมินตามสภาพของแบบทดสอบอิงกลุ่มที่มุ่งเน้นการหาผลประเมินเพื่อตัดสินหรือ summative นะครับซึ่งความเที่ยงตรงตามสภาพของแบบทดสอบอิงเกณฑ์เนี่ยเป็นแบบทดสอบอิงเกณฑ์ที่สามารถวัดความรอบรู้และไม่รอบรู้ของผู้เรียนในการทดสอบได้ในแต่ละจุดประสงค์ว่าตรงกับสถานภาพความรู้จริงหรือไม่นะครับถ้าตรงกับสถานภาพความรู้จริงหรือสภาพความรู้จริงก็แสดงว่ามีความเที่ยงตรงสูงซึ่งคำนวณจากค่าฟรีนะครับที่เห็นตามภาพเนี่ยหรือเป็นตัวอักษรกรีกนะครับซึ่งมีค่าอยู่ระหว่าง-1 ถึง+1นะครับคือถ้าค่าฟรีมีค่าเข้าใกล้+1หรือมีค่าเป็น+1นะครับแสดงว่ามีความเที่ยงตรงสูงและค่าฟรีมีค่าเข้าใกล้0หรือ-1แสดงว่ามีความเที่ยงตรงต่ำหรือไม่ตรงเลยนะครับดังสูตรในการคำนวณดังภาพที่เห็นตอนนี้นะครับครับถ้าเป็นแบบทดสอบที่วัดจุดประสงค์ที่สำคัญมากๆนะครับควรจะมีค่าความเที่ยงตรงมากกว่า 0.95 แต่ถ้าเป็นแบบทดสอบที่วัดจุดประสงค์ที่สำคัญนะครับก็ยังไม่ได้สำคัญมากที่สุดเนี่ยควรจะมีค่าความเที่ยงตรงมากกว่า 0.75 ส่วนแบบทดสอบที่วัดจุดประสงค์ทั่วๆไปนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักนะครับแต่ก็ยังต้องจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับจุดประสงค์อยู่ก็ควรจะมีค่าความเที่ยงตรงเนี่ยมากกว่า 0.5 นะครับถ้ามีค่าความเที่ยงตรงต่ำกว่า 0.5 แสดงว่าเป็นแบบทดสอบที่ขาดความเที่ยงตรงเชิงสภาพนะครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็จะพอจะสรุปได้ว่าการหาค่าความเที่ยงตรงตามสภาพเนี่ยต้องเป็นการนำเอาคะแนนจากแบบทดสอบนะครับไปหาค่า R หรือสหสัมพันธ์กับเกณฑ์ปัจจุบันซึ่งเกณฑ์ปัจจุบันยกตัวอย่างนะครับเช่นผลของการสังเกตของครูขณะทำการสอนอาจจะเป็นการจัดอันดับที่ของนักเรียนนะครับจากเก่งที่สุดถึงอ่อนที่สุดซึ่งในกรณีนี้จะใช้สูตรสหสัมพันธ์แบบอันดับของ Spearman Rank หรือ Spearman Rank Correlation นะครับแต่ถ้าหากเกณฑ์ปัจจุบันเป็นคะแนนภาคปฏิบัติหรือคะแนนระดับคะแนนเฉลี่ยของรายวิชานั้นๆเนี่ยการคำนวณหาค่าความเที่ยงตรงตามสภาพก็จะใช้สหสัมพันธ์ของ Pearson นะครับหรือ Pearson Product Moment Correlation ครับผม